มากินพายุก่อนนะพายุบัวลอยเป็นยังไงนะจะเอานี่บ่บัวลอยบ่โอเคป้าดของหวานหลากหลายเมนู5 บาท25 บาทน้องป้าไปไปเลยพอแล้วจืน3 ถุง 50 บาท 3 อย่าง 50 บาทเลยจ้า เบิ้งนกเป็ดเห็นแนวอยากแล้ววันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก่อนนี้ไปทอดมันปลากายดิไปทุกคนเข้าเมืองก่อนเบิ้งหมักไม้หมักไรแซ่บองุ่นอีหยังไว้เลยไปละ